การฉีดวัคซีนให้แมวนั้นเป็นวิธีที่ช่วยให้แมวมีสุขภาพที่ดีในคลิปนี้จะช่วยให้คุณได้ทราบว่าแมวของคุณจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนชนิดใดบ้างรวมไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่แมวได้รับวัคซีนแล้วต้องฉีดวัคซีนอะไรให้แมวบ้างแม้ว่าแมวทุกตัวจะได้รับวัคซีนแต่ก็ไม่จำเป็นต้องได้รับวัคซีนทุกชนิดโดยวัคซีนนั้นแบ่งออกเป็นวัคซีนโรคหลักซึ่งเหมาะสำหรับแมวทุกตัวไม่ว่าจะเป็นแมวบ้านหรือแมวจรก็ตามวัคซีนหลักสำหรับแมวได้แก่โรคไข้หัดหวัดแมวเช่น FPV FHV FCV โรคพิษสุนัขบ้าโรคลิวคีเมียสำหรับแมวอายุน้อยกว่า1ปีปัจจุบันมีวัคซีนที่รวมวัคซีนหลักไว้อย่าง FV RCP ซึ่งครอบคลุมการติดเชื้อทางเดินหายใจและโรคติดเชื้อหัดแมวส่วนวัคซีนโรคลิวคีเมียมักเหมาะสำหรับลูกแมวเนื่องจากมีความไวต่อโรคมากกว่าแมวโตโดยวัคซีนอื่นๆถือว่าไม่ใช่วัคซีนหลักซึ่งหมายความว่าวัคซีนเหล่านี้แนะนำสำหรับแมวบางตัวที่มีความเสี่ยงเท่านั้นวัคซีนที่ไม่ใช่วัคซีนหลักเช่นโรคลิวคีเมียสำหรับแมวอายุมากกว่า1ปีโรคเอดส์แมว FIV เชื้อไวรัสไข้หัดสุนัขโรคติดต่อทางเดินหายใจส่วนบนโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบในแมว FIP ซึ่งสัตวแพทย์จะบอกคุณว่าแมวของคุณควรได้รับวัคซีนที่ไม่ใช่วัคซีนหลักชนิดใดโดยพิจารณาจากไลฟ์สไตล์อายุความเสี่ยงในการสัมผัสและสถานะสุขภาพแมวของคุณสัตวแพทย์ของคุณจะไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนลิวคีเมียหลังจากอายุครบ1ปีสำหรับแมวที่เลี้ยงในระบบปิดหรือไม่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้ออย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนสำหรับ FIV แล้วแต่ประสิทธิภาพของวัคซีนยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่นอกจากนี้วัคซีน FIP ก็ยังไม่เป็นวัคซีนที่แนะนำเช่นกันส่วนวัคซีนอื่นอาจจะสงวนไว้สำหรับแมวที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูงเช่นสถานสงเคราะห์ที่มีประวัติการระบาดของการติดเชื้อทางเดินหายใจมาก่อนหลังการฉีดวัคซีนแมวจะเป็นอย่างไรหลังจากที่แมวของคุณได้รับวัคซีนอาจจะมีอาการปวดเล็กน้อยบริเวณที่ฉีดเป็นเวลา 2-3 วันความรู้สึกน่าจะคล้ายกับความรู้สึกของคนหลังจากที่ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสแมวของคุณในบริเวณที่ได้รับวัคซีนแมวบางตัวอาจจะมีอาการง่วงเล็กน้อยหรือดูอ่อนเพลียหลังจากฉีดวัคซีนแต่โดยทั่วไปอาการจะหายไปเองในวันถัดไปผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนแมววัคซีนสำหรับแมวถึงแม้จะปลอดภัยแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดผลข้างเคียงอยู่บ้างดังนั้นเป็นการดีที่จะทำความคุ้นเคยกับผลข้างเคียงทั่วไปของวัคซีนสำหรับแมวเพื่อให้คุณจะได้ระวังสิ่งผิดปกติต่างๆอาการเหล่านี้ไม่ควรจะรุนแรงและไม่เกิน1 หรือ 2 วันผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆที่พบบ่อยจากการฉีดวัคซีนแมวได้แก่รู้สึกไม่สบายบริเวณที่ฉีดวัคซีนอาการบวมเล็กน้อยเป็นก้อนบริเวณที่ฉีดไข้ต่ำอุณหภูมิปกติของแมวจะอยู่ระหว่าง 38-39 องศาเซลเซียสซึ่งซึมไม่อยากอาหารน้ำมูกไหลไอหรือจามปฏิกิริยาการแพ้อย่างรุนแรงที่เรียกว่าภูมิแพ้อาจทำให้เกิดอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ปฏิกิริยาภูมิแพ้ต่อวัคซีนพบได้น้อยในแมวโดยเกิดขึ้นไม่เกิน 0.0001%โดยปฏิกิริยาดังกล่าวมักเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่แมวได้รับวัคซีนหากแมวของคุณมีอาการใดๆต่อไปนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากได้รับวัคซีนให้โทรหาสัตวแพทย์โดยด่วนลมพิษหน้าบวมหายใจลำบากอาเจียนท้องเสียฟุบอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าแมวของคุณจะมีอาการแพ้วัคซีนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแมวจะไม่สามารถรับวัคซีนได้อีกสัตวแพทย์จะช่วยคุณเพื่อกำหนดแผนสำหรับวัคซีนในอนาคตเช่นการเว้นระยะห่างของวัคซีนการให้ยาล่วงหน้าก่อนวัคซีนเพื่อป้องกันปฏิกิริยาหรือในบางกรณีอาจจะไม่ฉีดวัคซีนอีกอาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีนที่ร้ายแรงที่พบได้ในแมวอีกข้อคือซาโคมาบริเวณที่ฉีดอาจเกิดขึ้นไม่บ่อยนักโดยเกิดขึ้นประมาณ1ครั้งจากการฉีดวัคซีนทุกๆ 10,000 ถึง 30,000 ครั้งนี่คือเนื้องอกมะเร็งที่เกิดขึ้นบริเวณที่ฉีดวัคซีนไมโครชิปสเตียรอยด์ที่ออกฤทธิ์นานหรือยาอื่นๆเนื้องอกเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้เพียงไม่กี่เดือนหลังจากการฉีดหรือนานถึง10 ปีต่อมาหากแมวของคุณมีก้อนบริเวณที่ฉีดวัคซีนให้แจ้งสัตวแพทย์ทันที
ก้อนเนื้อส่วนใหญ่จะหายไปเองและมักจะไม่กลายเป็นมะเร็งแต่สัตวแพทย์ของคุณจะต้องจับตาดูก้อนเนื้อที่ปรากฏขึ้นหลังจากที่แมวของคุณได้รับวัคซีนอย่างใกล้ชิด